เนี่ยเป็นยุคทองของรันคลับของวงการวิ่งของการที่เราจะออกไปวิ่งแล้วเนี่ยอยากจะสุขภาพดีไม่พอนะคุณจะต้องชุดดีมีความเป็นแฟชั่นลงโซเชียลได้เวลามีคนเห็นเราวิ่งในโซเชียลแล้วแบบโหมันดีงามสวยงามอลังการจังเลยยุคนี้เป็นอย่างนี้นะครับมันปฏิเสธไม่ได้จริงๆแล้วผมก็เป็นหนึ่งในนั้นที่ตอนนี้นะแพ้เสียงในหัวตัวเองตอนแรกก็แบบว่ามันจำเป็นไหมที่เราจะต้องไปลงทุนซื้อเสื้อผ้าแพงๆหรือว่าของแรงๆเพื่อจะมาวิ่งอะไรเงี้ยจนไอตัวนี้ออกมาไม่รอดว่ะสุดท้ายเราก็แพ้นะครับบุญพาวาสนามันก็เข้าในไทยก็ยังมีบุญอีกเด้งหนึ่งก็คือสามารถกดได้ในราคาป้ายครอบครองเรียบร้อยก็เดี๋ยวจะมาแชร์มาพูดคุยให้ฟังกันนะครับว่าควรค่าไหมคุ้มค่าที่จะณตอนนี้ต้องไปซื้อรีเซลหรือเปล่าหรือว่าปล่อยผ่านไปเลยช่างมันไม่ต้องสนใจนะครับผมเร็วๆของแบรนด์ 247 Represent นะครับก็คือเป็นลายโปรดักต์ออกกำลังกายเป็นลายลูกของแบรนด์ Represent นะครับที่เป็นแบรนด์ที่ประเทศอังกฤษโดยมันเริ่มจากการที่คนที่เป็นเจ้าของเนี่ยเขาออกกำลังกายเขาไปวิ่งเขามีวิธีแบบนี้แล้วเขาก็เจอเพนพอยต์จนรู้สึกว่าเอ๊ะหรือว่าฉันจะทำเองฉันจะทำออกมาขายเองด้วยความที่เขาเป็นแบรนด์ใหญ่ใช่ไหมเขามีโน้ตฮาวมีทุกอย่างพร้อมพอมันลอนช์ออกมามันก็ปังเลยทีนี้ทั้งคุณภาพทั้งคัตติ้งดีไซน์ทุกอย่างก็คือเนี้ยเพอร์เฟกต์แบรนด์ 247 ก็เลยดังขึ้นมาในหมู่นักวิ่งหมู่นักกีฬานะครับคือถ้าใครใส่เนี่ยก็คือมีความแบบแฟชั่นอะคือโคตรดีแบรนด์คือดีมากตัวกล่องเนี่ยจะเป็นกล่อง Puma Select นะครับคือถ้าเพื่อนๆเคยดูหรือติดตามแบรนด์ Puma มาเนี่ยเขาจะมีลายที่เป็นแบรนด์ Select ก็คือเขาจะไปคอลแลบกับแบรนด์ต่างๆนั่นเองแล้วก็ถ้าแบรนด์ไหนได้อยู่ในลาย Select นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าดีงามพลังก้าวแน่นอนสีที่เขาทำมันคือมันต้องปังแน่ๆกล่องเนี่ยมีความเป็นสีดำมีโลโก้แบรนด์ 247 แบบนี้เนาะแล้วก็มี wording ของเขานะครับ on a mission forever นะครับผมทีนี้เปิดมาจะเจอกระดาษห่อนะครับ Puma กับทีม 247 แบบนี้นี่247 X Puma Deviate Nitro Elite 3 นะครับนี่เป็นไงสวยงามเอาแบบง่ายๆเลยนะมันคือโมเดล Deviate Nitro Elite 3 เลยแบบเลยคุณเคยซื้อตัว General Release ตัวสีปกติตัวสีมาราธอนสีนักวิ่งอะไรก็แล้วแต่อันนั้นเขาให้มายังไงตัวนี้ก็ให้มาเหมือนกันดีไซน์เหมือนกันหน้าตาทุกอย่างเหมือนกันหมดต่างกันแค่สีเพิ่มเชือกให้อีกคู่หนึ่งเป็น2คู่แล้วก็ใส่โลโก้แบรนดิ้งต่างๆเข้าไปจบเลย end up แค่นี้ไม่มีการใส่แมททีเรียลพิสดารไม่มีการปรับตรงไหนไม่ใส่เอลิเมนต์อะไรแปลกเท่านั้นไม่มีเลยเท่านี้จบเลยนะครับโดยส่วนตัวผมไม่ได้เป็นเอ็กซ์เพรสด้านแมททีเรียลแล้วก็ไม่ได้เป็นนักวิ่งจ๋าๆเป็นแค่แบบวิ่งออกกำลังกายนิดหน่อย5 โล 10 โลนะครับแล้วก็หลักๆคือซื้อเพราะแฟชั่นเพราะความสวยงามล้วนๆเลยนะก็อาจจะพูดได้ประมาณนึงอาจจะไม่ได้แบบละเอียดมากถูกต้องมากนะครับถ้าเราดูโดยรวมโดยรอบของรองเท้าเนี่ยเราก็จะเห็นโลโก้ต่างๆทำสลับกันไปมาของ Puma กับ 247 นะครับเป็นแบรนดิ้งของทั้ง2แบรนด์เต็มรองเท้าไปหมดเลยตัวนี้ทั้งหมดชื่อสีว่า Black Alpine Snow Blackแล้วก็ Snow ตรงนี้นะครับไอ Snow ตรงนี้มันเป็นสีที่ถูกต้องมากมันเป็นขาวๆครีมแล้ววัสดุตรงนี้ที่เขาให้มาไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นเชือกที่เขาให้กับตัวโมเดลอื่นหรือเปล่าตัว General Release หรือเปล่าแต่อันนี้หลังจากที่ผมลองปรับระดับได้สัมผัสได้ผูกเชือกแล้วอะมันเป็นเชือกที่ดีมากเป็นเชือกที่ทั้งหยุ่นทั้งสัมผัสดีฟีลลิ่งหรูหราดีงามมากแล้วก็จะมีแบนดิ้งของ Puma กับ 247 ตรงปลายเชือกด้วยนะครับที่สำคัญคือให้สีดำมาด้วยสามารถเอามาเปลี่ยนได้ถ้าในเคสที่แบบเราไม่อยากใช้กับเชือกสีขาวนี้แต่ส่วนตัวผมคิดว่าเชือกสีขาวเนี้ยคือถูกต้องเด่นชัดที่แบบคิดมาอย่างดีมากๆอัปเปอร์ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็นผ้าผสมกับวัสดุผมเข้าใจว่าเป็นพวกเหมือนพลาสติกเหมือนวัสดุสังเคราะห์นะเบาแล้วก็ระบายอากาศดีมากๆเขาตั้งชื่อว่า Ultra Weave นะครับผมตัวส้นเนี่ยก็จะมีโลโก้นะของตัว Puma อยู่ไม่เหมือนกันฝั่งหนึ่งเป็นPuma ฝั่งหนึ่งเป็น 247 โฟมผมเข้าใจว่าเป็นโฟมแบบระดับเทียร์บนแล้วนะชื่อว่า Nitro Elite นะครับที่เขาให้มาจะมีตัว power plate ด้านหน้าแบบนี้ตามปกติเลยของรองเท้าทำความเร็วของรองเท้าแข็งก็ต้องมีแผ่นคาร์บอนนะครับแล้วก็จะเป็นตัว Puma Grip ก็คือจะเป็นตัวเอาโซตรงนี้ที่เอาไว้แบบยึดเกาะได้ดีซึ่งอันเนี้ยมันจะมี
ปริ้นไม่เหมือนกัน2ฝั่งเนาะก็คือเป็น Puma กับ 247คือถ้าแกะกล่องมาเลยมันจะชัดสวยกว่านี้แต่ว่าอันนี้พอเอาไปวิ่งมาแล้วมันก็ลอกแล้วนะครับอินโซนะครับด้านในก็จะเป็นโลโก้ของทั้ง2ฝั่งอยู่แล้วก็จะมีแบรนดิ้งของ 247นะครับเข้าใจว่าเอาออกไม่ได้นะแล้วผมก็คิดว่าไม่ออกดีกว่าแปะไว้อย่างนี้นะครับผมถ้าอยากจะได้โมเดลนี้จะเลือกใช้ยังไงดีถ้าเทียบกับที่ผมเคยมีอย่างเช่นพวก Adidas Samba Nike Air Jordan 1 ตัว ASICS Kayano 14 นะครับ Mizuno Wave Rider 10 ทั้งหมดนี้ผมใส่10 US แล้วก็ตัวนี้ผมก็ใส่10 US เหมือนกันความยาวพอดีลองเอาใส่แล้วก็เอานิ้วโป้งทาบอย่างเงี้ยความยาวถูกต้องอาจจะมีแค่ส่วนของนิ้วก้อยที่ชนกับผ้าหน่อยถ้าเราใส่ถุงเท้าหนาตั้งแต่วันแรก Day 1เนี่ยก็อาจจะแบบรู้สึกแน่นๆตรงแบบหน้าเท้าอย่างเงี้ยนะแต่ว่าความยาวมันพอดีแล้วส่วนตัวคิดว่าถ้าเผื่ออีกมันน่าจะหลุดส้นแล้วมันน่าจะไม่โอเคเท่าไหร่ก็เลยคิดว่าอาจจะต้องทนในช่วงแรกนิดนึงให้ผ้ามันแบบเข้ากับเท้าเราอะไรเงี้ยแล้วก็น่าจะ perfect fit แล้วนะครับสำคัญเลยของคลิปนี้ที่ผมอยากจะแชร์เนี่ยก็คือในมุมมองของคนที่ซื้อมาแล้ววิ่งแบบไม่ได้เป็นนักกีฬาไม่ได้วิ่งจ๋าๆไม่ได้แบบมาราธอนคือเราก็แค่วิ่งได้ในระดับหนึ่งกับซื้อมาเนี่ยเพราะว่าชอบดีไซน์ชอบแบรนดิ้งชอบความสวยงามของรองเท้าอยากจะได้มาแบบแต่งตัวไปวิ่งอะไรเงี้ยมันเป็นยังไงบ้างนะครับบางคนค่าไหมหลังจากที่ผมเอาไปลองวิ่งมาผมมองว่ารองเท้าคู่นี้ Puma Deviate Nitro Elite 3เนี่ยเหมาะกับคนที่วิ่งมาแล้วประมาณหนึ่งไม่เหมาะกับมือใหม่ไม่เหมาะกับ Day 1ซื้อมาปุ๊บไปวิ่งเลยอันนี้น่าจะแบบหนักหน่วงอยู่เหมือนกันน่าจะมีความเมื่อยมีความไม่สนุกกับการวิ่งเลยของผมเนี่ยสามารถวิ่ง5กิโลถึง8กิโลโดยที่แบบไม่หยุดได้แล้วสามารถวิ่งได้เรื่อยๆเพจไม่ได้เร็วมากเพจช้าๆวิ่งซัพพอร์ตอะไรเงี้ยผมสามารถทำได้แล้วพอมาได้ใส่คู่นี้แล้วเอาไปวิ่งเนี่ยรู้สึกได้เลยว่ามันช่วยจริงๆมันทำให้ผมสามารถวิ่งเร็วได้ง่ายขึ้นเร่งสปีดได้ง่ายขึ้นแล้วก็เพสของผมเนี่ยมันเร็วขึ้นมากรู้สึกดีเลยกับการวิ่งนะครับแล้วยังไม่พอวันที่ไปวิ่งผมใส่ชุด all black ใส่หมวกดำเสื้อดำกางเกงขาสั้นดำถุงเท้าดำแล้วก็ใส่กับรองเท้าคู่นี้แม่เจ้าคือมีความสุขรู้สึกว่าเห็นตัวเองตอนวิ่งแล้วมันดีด้วยความที่ชุดมันดีรองเท้ามันดีมันส่งเสริมกันมันมีความสุขการวิ่งมากรู้สึกว่าตัวเองแบบแฟชั่นมากเอาจริงๆไม่ได้อวยนะคือตอนวิ่งต้องแบบก้มหน้านิดนึงคือรู้สึกว่ามีคนมองจริงๆมองแบบมองชุดมองรองเท้าอะไรเงี้ยคือไม่ขี้อวดมากรองเท้าคู่นี้ all black แต่เชือกขาวแล้วเป็นเนี่ย247เงี้ยคือโคตรดีสวยมากๆนะครับแต่พอกลับกันผมเราเอาคู่นี้ไปแมทชิ่งกับลุคแคชชวลทั่วไปใส่เดินห้างปกติแต่งตัวทั่วไปอะไรเงี้ยรู้สึกว่าไม่ค่อยส่งเสริมกันเท่าไหร่ต่อให้ใส่แบบเป็นสตรีทแวร์ all black อะไรเงี้ยก็ยังรู้สึกว่าไม่ค่อยเข้าข้อเท่าไหร่แต่งแล้วแบบไม่ค่อยขึ้นไม่ค่อยแบบส่งเสริมอาจจะด้วยความให้รูปทรงซิลูเอทของรองเท้ามันเป็นกีฬามากๆมันเป็นสปอร์ตมากๆชุดกีฬาก็คือเอาไปเลย10 เต็ม 10แต่ว่าถ้าชุดทั่วไปปกติเดินห้างอะไรเงี้ยผมคิดว่าไม่ค่อยเท่าไหร่เฉยๆโซนะครับก็ฟีลรองเท้า all black เชือกขาวอะไรเงี้ยแล้วที่สำคัญตอนเอาไปเดินไปอะไรเงี้ยคือรู้สึกไม่ค่อยสนุกมันไม่ซัพพอร์ตไงมันพยายามจะให้เราไปข้างหน้าอย่างเงี้ยแล้วพอเราอยากจะเดินมันก็ช้าไม่ทันรองเท้ามันพยายามให้เราไปข้างหน้ามันก็เมื่อยวุ่นวายมากตอนเดินนะครับไม่ค่อยแฮปปี้เลยเอาไปใส่วิ่งอย่างเดียวจบ247 X Puma Deviate Nitro Elite 3เนี่ยมันเหมาะกับใครมันควรค่าไหมหรือว่าข้ามไปเลยนะครับถ้าคุณเป็นนักวิ่งแล้วอยากได้รองเท้าที่ฟังก์ชันดีสีดีดีไซน์ดีใส่แล้วโดดเด่นเท่กว่าใครเนี่ยคุณกำเงินไปซื้อได้เลยคุณจะได้ตอบแทนมาแบบเกินที่จ่ายไปแน่นอนมันเสริมลุคคุณแบบสุดๆไปเลยแต่ผมคิดว่ามันติดอย่างเดียวนะในใจของผมนะคือผมคิดว่าด้วยความที่มันอาจจะเป็นรองเท้าเทียร์แข็งที่ไม่ได้เป็นเทียร์แบบทนทานมันก็อาจจะมีความพังแล้วก็สึกหรอได้ง่ายอย่างเช่นตัวเอาโซที่ผมเอาไปวิ่งมาอันนี้แค่ครั้งเดียวนะเนี่ยลอกแล้วโลโก้ทั้งสองฝั่งเนี่ยลอกแล้วครั้งเดียววิ่งประมาณ8 โลลอกเลยก็เลยคิดว่าถ้าเอาตัวนี้ไปวิ่งบ่อยๆเนี่ยมันก็คงจะไม่ลอกไม่เหลือนะครับแต่ถ้าจะไปซื้อรีเซลมาเพื่อแบบอยากจะมาใส่แต่งตัวไลฟ์สไตล์ชีวิตประจำวันแคชชวลเดลี่ไลฟ์อะไรเงี้ยคิดว่าไม่ควรเลย
ไม่ตอบโจทย์เลยเสียดายเงินเปล่าๆไม่เหมือน just another black shoe อะไรเงี้ยไม่ได้ดีขนาดนั้นแล้วฟังก์ชันที่ให้มาในการใช้ชีวิตประจำวันเนี่ยไม่ทำให้ชีวิตดีขึ้นเลยนะครับเอาเป็นว่าวันนี้ขอแชร์ประมาณนี้นะครับสำหรับตัว Puma X247 Deviate Nitro Elite 3 นะครับผมตอนนี้เนี่ยผมรักมากๆผมได้ราคาป้ายมากผมรู้สึกว่าผมมีความสุขกับการไปวิ่งมากนะครับหวังว่าคลิปนี้เนี่ยจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆที่กำลังเล็งตัวนี้อยู่กำลังสนใจตัวนี้ว่าเราจะซื้อรีเซลดีไหมหรือว่าเราจะปล่อยผ่านมันไปดีหรือว่ามันยังไงดีนะก็น่าจะมีประโยชน์แหละเนาะถ้ามีตรงไหนผิดไปอยากพูดคุยติชมเนี่ยก็แนะนำในคอมเมนต์ได้นะครับถ้าชอบนะก็กดไลค์กดแชร์ Subscribe ช่องให้ผมหน่อยวันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบายครับ